สัตว์กองบดดันเตี้ยกองเปล่าโหยเตยมองโหยยับไล่เวียเนี่ยปลาจังโอ้เอาไม่อยู่โอ้แน่นอนนี่ครับข้อดีของแท็กสามเหลี่ยมเป็นยิงลมปากนะครับตู้ก็ไม่ได้ใช้ยิงลมนะตู้ก็ยังขึ้นอยู่ครับตอนนี้มีตกฟางครับกระจายฟางไหวไหมลูกพี่คันนู้นยังไหวอยู่นะครับคูโบต้าก็ล้อ
ขึ้นนะครับ ต้องดันช่วยนะครับ ดินมันฟูนะครับ แต่เนี้ยฝั่งนี้ไม่ต้องลึกเลย เอาผิว โล่แม่เนี่ย พื้นอ่ะดูดีหน่อยแข็งพื้นเรียบ อ๋อ ใหม่ล่าสุดของตู้นะคันนี้ ย่ำต่อ3 ตูดเลยอะมีหม้อพักกันนุ่มๆหน่อยนะแม่เดินดีมากอะมีรถหนักหน่อยครับ20 กว่าลูกครับ
มิตไปเลยนะครับแค่เปลี่ยนชื่อมาเป็นนิวฮอลแลนด์ซื่อลอตเตอรี่เขาก็กว้าง2 เมตรกว่าอยู่นะครับ2 เมตรกว่าอยู่2 เมตร2 เมตร 10 2 เมตร 20ประมาณนี้แหละครับผมแต่คู่บ้าน30 นาทีครับเกือบครับเมื่อกี้นี่เกือบอุบัติเหตุละปกติจะเป็นลานทรายครับที่มีหน้าที่หลักๆในการดำไถคาดปั่นก็จะเป็นลานทรายครับเพราะว่าพี่ชายเป็นก็อายุ